สวัสดีครับพบกับช่องเออีกแล้วนะครับวันนี้ผมมามีปัญหาอีกแล้วนะครับปัญหาวนไปวนมาสำหรับท่านที่ขับรถนะครับทุกท่านคงเคยเจอนะฮะปัญหายางมะตอยครับผมนะปัญหายางมะตอยเนี่ยเป็นปัญหาจุกจิกกุนใจเราเนาะนะครับเละทั้งบางโคนเลยครับเละเทะไปหมดนะฮะคราวนี้เนี่ยมีท่านหนึ่งแนะนำให้ใช้ WD-40 นะครับเดี๋ยวผมมาลองดูว่า WD-40 เนี่ยจะออกไหมนะกับเจ้าตัวนี้อันนี้เป็นคราบติดเก่าเลยครับดูอีกเป็นคราบเก่านานแล้วนะฮะนั่นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับ WD-40 นะฮะมีท่านหนึ่งแนะนำมานะครับ เดี๋ยวลองฉีดดูนะครับแล้วก็พาสะอาดถูออกเหมือนกันครับออกนะแต่ว่าออกใช้ได้ครับ WD-40 ก็ใช้ได้นะครับสรุปว่าแต่ว่าค่อนข้างจะออกยากหน่อยนึงนะต้องใช้แรงขัดหน่อยนะแต่ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับออกนะครับปัญหายางมะตอยนี่โดนมาทุกคนแหละครับไม่ต้องกลัวนะยิ่งถนนใหม่ๆนี่โอ้โหเราจะหลบก็ไม่ได้นะครับไม่รู้จะหลบทางไหนนะนี่ครับผลที่ได้ออกมานะก็เพียงพอใช้ได้ครับแต่ว่าต้องใช้พลังในการถูหน่อยนะนี่ครับผลที่ได้เนาะครับก็เห็นผลกันไปแล้วนะครับกับการใช้เจ้าตัว WD-40 นะเอายางมะตอยออกจากการชนรถนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับก็สำหรับชิ้นงานก็ไม่เสียหายครับไม่มีการกัดสีไม่มีร่องไม่มีรอยอะไรนะครับดูนะโอเคอยู่นะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้ครับแล้วขอบคุณสำหรับการแบ่งปันข้อมูลนะครับจากเพื่อนสมาชิกนะที่แนะนำกันต่อๆมานะครับก็ยังไงอย่าลืมถ้าใครมีปัญหานี้ก็ทดลองตัวนี้ได้ครับเป็นเม็ดนี้เนี่ยเอาอะไรล้างก็ไม่ออกเนี่ยเป็นดำเป็นเนี่ยนะครับคราวนี้นี่เลยครับน้ำมันสนนะมันไม่กัดสีอ่ะอ้วนไม่น้ำมันสนไม่กัดสีไม่ใช่ทินเนอร์แต่ทินเนอร์ไม่ได้นะครับทินเนอร์กัดสีนะฮะทินเนอร์รับรองแล้วเป็นทางเลยนะข้อห้ามคือทินเนอร์ห้ามทินเนอร์ห้ามน้ำมันสนหาซื้อได้ที่ไหนอะน้ำมันสนหาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปขวดประมาณเท่าไหร่คะจำไม่ได้แล้วเหมือนกันแต่ไม่กี่ตังค์หรอกครับถึง20 บาทปะน่าจะเกินนี่แต่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราดูนะเอาตรงไหนเอาชี้มาเลยนี่นะจ่าเลยนะนี่เห็นไหมนี่นะเอาตรงนั้นแหละนี่ยิ่งถูยิ่งเลอะนะฮะเรามาดูกันชวิงอ้าวหายแล้วเกี้ยงเลยอย่างมะม่วงใช้ได้ไหมอย่างมะม่วงไม่เคยลองครับเดี๋ยวขอทำคลิปหน้าแล้วกันอย่างมะม่วงเนี่ยนะตัวแสบเหมือนกันนะครับอย่างมะม่วงเนี่ยต้องไปขัดสีขัดอะไรกันต้องโอ้โหเสียกันต้องเป็นหมื่นเลยนะครับแต่เราไอ้เจ้ายางมะม่วงอะแต่เดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันว่าเอาอะไรออกเธอไปดูฉันไม่เยอะมากเลยนะเนี่ยยางมะตอยแต่ยางมะตอยเนี่ยไอ้นี่ครับออกได้เลยน้ำมันสนนี่แหละครับแล้วก็ไม่กัดสีรถด้วยนี่มันเป็นเบสเชื้อเดียวกันหรือเปล่าอ้วนมันเป็นคนละตัวกันดิคือมันไม่ทำละลายวัสดุพวกนี้พูดง่ายถ้าเป็นทินเนอร์มันจะทำละลายตัวถูกเพราะว่ามันเคลือบใช่น้ำมันสดมันจะไม่ทำละลายมันคนละเชื้อกันสีคนละเชื้อโอเคเข้าใจแล้วเกลี้ยงว้าวครับเช็ดเดินเข้าไปนี่ฮะออกเกลี้ยงเนี้ยถ้าไม่ออกหมดเกลี้ยงเลยรอบหน้าไม่ต้องเอาคันนี้ไปแล้วจ้าไม่เอาคันนู้นขี้เกียจขับรถไกลเหนื่อยคันนู้นเลยรถมันสูงเลยครับมันพอวิ่งทางไกลมันจะคงคิงโอ้ตัวยางมาต่อยเยอะมากเลยหมดแล้วดีใจจังเลยเกลี้ยงเห็นไหมไม่ต้องทางนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้ว
โอ้โหไม่ใช่ว่าเมื่อเป็นสมัยก่อนนี่ขับรถผ่านไอ้ตรงที่เขาทำถนนปุ๊บนี่โอ้โหถ้าจะเบรกเลย ไม่ไหวนะฮะกว่าจะเอาออกได้ หมดแล้ว เอาเจอน้ำมันสดนี่ง่ายนิดเดียวครับนี่เกลี้ยงกิ๊บ โอ เห็น เค ไหม ค่ะ เห็นไหมเกลี้ยง อืม เงาด้วย เงาขึ้นเลยเนี่ย เวอร์มาก ว่าไปนะฮะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเมาด้วยไม่ใช่นะฮะลาไปเก็บของก่อนนะครับนะฮะก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงอย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ